ต้มเปรตคืออะไรครับต้มเปรตเนี่ยมันจะคล้ายๆกับต้มยำน้ำใสที่ใส่ขมิ้นคือได้รสชาติแบบสดชื่นต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเปรี้ยวปริศนาที่ไม่ได้พึ่งพามะนาวนี้มาจากวัตถุดิบชิ้นนี้ครับเฉลยครับมันคือหนางสุดยอดวัตถุดิบโปรตีนรสเปรี้ยวกลมกล่อมที่ไม่ใช่แหนมครับโดยคร่าวมันคือเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูนี่แหละที่สมัยก่อนเวลาเขาล้มวัวล้มหมูเนี่ยเอาเนื้อส่วนต่างๆไปทำเมนูอื่นหมดแล้วที่เหลือครับมันเป็นพวกแบบหูหมูหน้ากากหมูหางหมูส่วนเกินเศษต่างๆที่เอามาจากการชำแหละเหลือแต่ไม่ทิ้งเนี่ยเอามาทำเช่นหนังทอดสมุนไพรเงี้ยนึกสภาพเนื้อสัตว์ติดมันที่ทอดกับสมุนไพรก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับหวานเค็มกำลังดีมีรสเปรี้ยวแซมกำลังโดนครับโดยหนังเนี่ยมันจะเปรี้ยวจากแลคติกแอซิดแบคทีเรียครับเป็นแบคทีเรียดีที่ผลิตรสเปรี้ยวผ่านวิธีการหมักดองความเจ๋งคือเพิ่มมิติให้กับรสชาติอาหารเช่นเอาไปทำผัดเผ็ดแบบนี้ผัดเผ็ดสตอก็จะเป็นผัดเผ็ดที่ติดรสเปรี้ยวที่ไม่ได้บูดแต่เป็นสูตรที่จะเฉลยในวันนี้ครับภาพรายการอาหารเหล่านี้ที่ดูน่ารับประทานพยายามถ่ายให้เห็นความกลมกล่อมนี้มีต้นตอของความอร่อยมาจากวัตถุดิบหมักดองที่เรียกว่าหน่างสวัสดีครับนี่คือรายการที่มีชื่อว่าแดนกินดองครับโดยวันนี้เนี่ยชายคนนี้ครับผมเรียกเขาว่าพี่เด่นแห่งบ้านเขาครามจังหวัดกระบี่ชายผู้สืบทอดการทำหนังมาจากรุ่นคุณพ่อวันนี้พี่เด่นจะส่งต่อวิธีการทำหนังให้กับเราครับนี่เราจะไปไหนครับพี่เด่นไปตลาดนัดไปหาซื้อหัวหมูกันเขาใช้แต่หัวหมูอ่ะพี่แองอื่นก็ได้3 ชั้นอะไรได้หมดภาคแบบสารคดีก็คือชายผู้มีแววตาสะท้อนชิ้นส่วนของหมูไม่ว่าจะเป็นหูหมูหัวหมูหน้ากากหมูและส่วนของหมูที่ไม่ได้เอาไปใช้กินกันทั่วไปมีแต่หัวหมูขายมีแต่หมูขายแต่ไม่มีหนังขายหากินยากอยู่ที่จริงอ่ะไม่ใช่เฉพาะหัวนะแบบพวกหางอะไรเงี้ยที่ว่าเขาจะทิ้งอะไรเงี้ยเอามาทำได้เหมือนหมดเลยพูดเหมือนกับการ์ตูนที่ผมดูมาเมื่อวานก็จะบอกว่าในพจนานุกรมของพี่เด่นนั้นไม่มีคำว่าทิ้งจริงๆก็มีแหละแต่คืออันนี้คือจงใจไม่ทิ้งไงอันนี้คือตลาดท้องถิ่นแถวนี้ดูก่อนและทุกครั้งที่คุณหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายใครสักคนครับฝนต้องตกได้แล้วตะไคร้ใบมะกรูดรับอะไรดีจ๊ะเอาไว้ทำหนังได้เหมือนกันก่อนจะไปถึงวิธีการทำหนังครับจุดเด่นของมันคืออะไรก่อนคือทำไมต้องดองก่อนทำไมไม่กินเลยเอาตรงๆคือกินไม่ทันครับคนสมัยก่อนนะไม่มีช่องฟรีซนะครับอย่าพูดถึงช่องฟรีซตู้เย็นก่อนยังไม่มีเลยทางเลือกของคุณก็คือจะทิ้งหรือจะดองครับเป็นผมดองถูกไหมเพื่อยืดวันออกไปค่อยหยิบมากินทำกับข้าวอันหลากหลายอีกทีในวันหลังทำเป็นรายการอาหารอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คิดซะว่ามันคือโปรตีนเนื้อสัตว์สักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดไม่ดองเองมีขายไหมวัตถุดิบหนังเนี่ยมีขายที่ไหนบ้างเราไปเจอกันมาก็มีที่กระบี่เป็นหลักเนี่ยเราเลยมาถ่ายจังหวัดอื่นรอบข้างก็มีครับภาคใต้จริงๆกระจายไปทั่วนะพอมีประปรายตามตลาดท้องถิ่นไม่ได้แพร่หลายมากคือถ้าอยากกินต้องสังเกตนิดนึงขั้นตอนการทำหนังทำตามได้ที่บ้านครับมาถึงก็เผาก่อนเลยครับเผาเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวด้านนอกของชิ้นส่วนหมูที่พี่เด่นได้มาครับเราเผาเพื่อที่จะให้มันสะอาดขึ้นตรงๆนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือทางโภชนาการเขาจะบอกว่านี่คือการทำสิ่งที่เรียกว่า surface sterilization ครับทำความสะอาดพื้นผิวด้วยไฟและนี่ก็ไม่ใช่แค่การชำระล้างสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวด้วยไฟนะครับตรงขนของมันที่ยื่นออกมาเราไม่ได้อยากจะกินครับเราอยากจะเผามันทิ้งมันคือการทำโปรตีนดีเนเจอเรชันครับก็คือให้ขนที่เป็นโปรตีนเนี่ยสูญเสียสภาพทางธรรมชาติไปละลายไปกับไฟครับ
อะไรนะแดดร้อนขอเข้าไปในร่มเผาจนทั่วแล้วครับแล้วเราก็เอามีดมาขูดเพื่อที่จะเอาเศษส่วนเกินหรือว่าหนังหรือส่วนที่มันดำมันขมเนี่ยออกไปเพราะเราไม่ต้องการเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างครับหนึ่งในประเด็นที่อยากจะพูดถึงมากๆเลยก็คือเรื่องราวของภาพจำของคำว่าของดองในประเทศไทยเนี่ยมักจะทำให้เราพานไปนึกถึงความไม่สะอาดคือมันมีคนที่ทำอาหารหมักดองไม่สะอาดจริงๆครับแต่คนที่ทำให้สะอาดมันก็มีจริงๆเหมือนกันพี่เด่นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาจะจัดการในเรื่องของความสะอาดในทุกขั้นตอนในครัวของเขาเสมอครับหั่นเป็นชิ้นกำลังกินนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเนื้อหมูของเราเตรียมเข้าสู่การหมักดองครับนี่หน้าตาตอนเสร็จจะเป็นแบบนี้แต่เริ่มต้นเป็นแบบนี้ครับใช้เนื้อหมูซึ่งไม่ว่าจะเป็นการดองหนังหรือดองอาหารอื่นๆครับส่วนใหญ่ก็จะมีผู้เล่นหลักเข้ามาเป็นตัวช่วยไม่กี่ตัวเท่านั้นครับยกตัวอย่างผู้เล่นที่จะเข้ามาเล่นในงานนี้อันจะกลายมาเป็นปัจจัยที่ดีต่อการหมักดองครับอย่างแรกเลยคือพี่ใหญ่เจอประจำเขาก็คือเกลือครับลำดับต่อมาขอเสียงปรบมือให้กับน้ำตาลครับผมธรรมดาไหมคือของทั่วไปเลยไอตัวเนื้อหมูก็คือโปรตีนที่สะอาดที่เราเตรียมกันไว้แล้วครับมีแค่เกลือกับน้ำตาลเบื้องต้นก่อนเราก็มาเริ่มลงมือหมักดองกันได้เลยครับพี่เด่นเทหมูที่ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไว้เสร็จก็คือล้างเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปแล้วนี่คือน้ำตาลปี๊บครับใส่ตามเข้าไปต่อด้วยเกลือครับลำดับไม่จำเป็นนะจะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะจับทั้งสองอย่างนี้มาคลุกรวมกันกับเนื้อหมูของเราอยู่ดีครับและในครั้งนี้พี่เด่นเลือกจะหยิบวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งสีขาวๆแท่งๆแบบนี้เข้ามาหมักดองไปด้วยมันคือหยวกกล้วยครับลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นจริงๆก็หลังบ้านพี่เด่นนี่แหละหลังบ้านพี่เด่นครับมีดงกล้วยมากมายเป็นเหมือนกับโรงงานไฟเบอร์ชั้นดีรออยู่ในการทำหนังในหลากหลายผู้คนหลากหลายพื้นที่เนี่ยก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกันจะมีบางที่ใส่หยวกกล้วยบางที่เฮ้ยก็ไม่ใส่หยวกกล้วยแต่ที่พี่เด่นใส่เพราะว่าพ่อเขาบอกให้ใส่เลือกหยวกอ่ะมันมีวิธีทริคอยู่นิดเดียวให้ดูที่ยอดเนี่ยถ้าเกิดยอดมันม้วนกำลังจะแบบเหมือนเป็นเขาเรียกงวงถ้าเกิดงวงมันกำลังจะสุดเนี่ยคือได้หยวกเต็มพ่อเขาบอกให้ใส่เนี่ยเป็นเหตุผลที่1ครับแต่เหตุผลที่2ก็คือหยวกกล้วยเองก็จะช่วยเพิ่มปริมาณในการรับประทานอาหารเหมือนเราต้มไก่แล้วก็ใส่ฟักไม่ได้ใส่แต่ไก่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตัวหยวกกล้วยเองก็มีแบคทีเรียธรรมชาติในยางมันก็มีเอนไซม์ในการช่วยย่อยเนื้อด้วยนี่ได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้หยวกหนึ่งต้นเท่าไลท์เซเบอร์เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าหักอย่างเงี้ยแสดงว่าอ่อนแล้วเราได้แล้วนี่คือมาจากต้นเดียวกันใช่ก็ได้ประมาณนี้น้ำหนักราวๆได้ประมาณ2กิโล6 เดือนเนี่ยได้ประมาณนี้ใช่ได้แค่นี้สารคดีแดนหยวกกล้วยมีตากล้องทีมงานคนหนึ่งถามขึ้นมาว่าพี่ครับแล้วถ้าเราไม่มีหยวกกล้วยทำไงซื้อครับหยวกกล้วยมีขายหรือให้เขาไปหาตัดในที่สมควรตัดเสร็จแล้วพี่เด่นก็จะเอาทุกอย่างครับมาผสมรวมกันที่ว่ามาก็คือทั้งหยวกกล้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็วัตถุดิบโปรตีนของเราในที่นี้ก็คือหมูครับพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วมันมีน้ำไหลออกมาครับนี่เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนึงจับใส่ถุงพลาสติกครับเป็นถุงอย่างอื่นหรือภาชนะอย่างอื่นได้ไหมจริงๆก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้คือวิธีดั้งเดิมที่เขาทำกันมาเราจะให้ดูกันว่าเขาทำยังไงเสร็จแล้วสิ่งต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะต้องจำกัดปริมาณอากาศในถุงครับพี่เด่นก็จะบีบถุงก็คือไม่ได้ซีเรียสมากแต่พยายามบีบให้มันมีอากาศน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็ใช้สกิลลูกแม่ค้าในการมัดปากถุงครับนี่ที่ฝรั่งงงอ่ะทำยังไงวะเนี่ยช่างเชี่ยวชาญการมัดเสร็จแล้วรอไปเลยครับ 7-10 วันได้หนังกินแล้วสิ่ง
ที่พี่เด่นได้กระทำลงไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวนั้นจริงๆก็รู้ตัวครับ เป็นสิ่งเดียวกับที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า hurdle technology ครับ แปลตรงตัว hurdle มันคือไอ้ไม้ขวางตอนเราวิ่งกระโดดข้ามรั้ว แต่มันคือการเปรียบเปรยถึงการสร้างอุปสรรคครับไม่ให้แบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยได้มีการเติบโตที่ดีในอาหารที่เรากำลังหมักดอง ในอาหารที่เรากำลังแปรรูปครับอย่างแรกที่สำคัญก็คือเกลือหรือว่าโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเปรียบเสมือนกับเพชฌฆาตสีขาวสำหรับแบคทีเรียตัวร้ายครับเมื่อเกลือละลายน้ำมันจะแปลงร่างแตกตัวออกมาเป็นประจุบวกกับประจุลบเตรียมพร้อมจู่โจมด้วยอาวุธที่เรียกว่าออสโมซิสครับคือดึงน้ำออกจากเซลล์ของแบคทีเรียตัวร้ายเมื่อน้ำในร่างกายของมันเนี่ยหรือว่า water activity ลดต่ำลงจนถึงขีดสุดครับก็ถึงการอวสานของแบคทีเรียเลวในขณะที่แบคทีเรียดีไอตัวที่มันจะช่วยเราหมักดองเนี่ยไม่กลัวเกลือครับจึงทำให้เกลือเป็นสุดยอดอุปสรรคด่านแรกครับในการทำเทคโนโลยีกีดขวางไม่ให้แบคทีเรียเลวเติบโตซึ่งถ้าแบคทีเรียตัวร้ายตัวไหนรอดมาได้ต้องมาเจอกับด่านที่ 2 ครับไมโครแอโรฟิลิกคอนดิชันครับคือภาวะออกซิเจนต่ำมากเกือบจะไร้ออกซิเจนครับคือมีอยู่บ้างมีน้อยเกินกว่าที่แบคทีเรียเลวจะเติบโตได้เป็นอย่างดีครับและแน่นอนแบคทีเรียที่ดีเดชะบุญชื่นชอบสภาวะออกซิเจนต่ำนี้ครับด่านสุดท้ายครับผมตั้งชื่อมันว่านรกรสเปรี้ยวสำหรับแบคทีเรียเลวมันเกิดขึ้นตอนที่พี่เด่นหย่อนน้ำตาลจำนวนมากลงไปสร้างเทคโนโลยีกีดขวางดังกล่าวครับพี่เด่นกำลังให้อาหารกับพระเอกของเราในวันนี้มันคือสุดยอดนักรบสร้างเปรี้ยวครับอย่างเจ้า LAB หรือว่า Lactic Acid Bacteria ครับฝ่ายดีที่ชื่นชอบน้ำตาลเมื่อ LAB ได้กินน้ำตาลจนอิ่มหนำครับมันจะตอบแทนเราด้วยอาวุธชีวภาพที่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือ Lactic Acid หรือว่ากรดแลคติกครับทันทีที่กรดแลคติกมันถูกปล่อยออกมาเนี่ยค่า pH ในถุงจะดิ่งลงครับจากกลางกลายเป็นสภาพกรดครับหรือว่า acidic environment อย่างรวดเร็วสำหรับเชื้อโรคทั่วไปแล้วนี่มันคือนรกชัดๆครับเชื้อโรคที่เราอยากจะกีดขวางมันได้ค่อยๆตายลงไปและเมื่อค่า pH ต่ำกว่า 4.5 สงครามพุ่งรบระหว่างแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียเลวก็สิ้นสุดลงครับเวลาผ่านไปเหลือไว้เพียงแต่ผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือรสเปรี้ยวและก็ความกลมกล่อมของหนังและก็รอยยิ้มของพี่เด่นครับดูมาจนถึงตอนนี้แล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วบ้านใครมันไม่มีเศษหมูเศษวัวเหลือให้เอามาทำหนังแบบนี้จริงๆแล้วใช้วัตถุดิบไหนก็ได้ครับลองหมักดองเพื่อให้ได้รสชาติใหม่ขึ้นมาดูที่บ้านเราก็ได้แล้วจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรเล่าคำตอบอยู่ตรงนี้ครับวันนี้เราจะเอาหนังมาทำอะไรบ้างครับก็ต้มเป็ดกาผัดเผ็ดแล้วก็ทอดสมุนไพรไปทำกับข้าวได้ทำได้หลายอย่างซื้อ10 บาทได้ตั้งเยอะเราลองถามแม่ค้ากันดูบ้างไหมครับคนนี้นี่แม่พี่เด่นนั้นเนี่ยทำกินกันมานานยังครับหนังตั้งแต่โบราณเลยนะคือคนบ้านๆเนี่ยต้องมีเพราะเมื่อก่อนบ้านหนึ่งต้องไปซื้อหมูได้อาทิตย์ละครั้งเพราะมีแค่อาทิตย์ละครั้งตลาดเขาก็เลยต้องหาวิธีเก็บให้ได้มากนานที่สุดคือสมัยก่อนเนื้อหมูเนื้ออะไรก็จะทำกันเองใช่ไหมคือมันใช้ได้หลายอย่างแกงได้ต้มได้จะเอามาผัดเผ็ดก็ได้แกงได้ต้มได้จะเอามาผัดเผ็ดก็ได้นี่เดาแล้วเนี่ยส่วนมากก็ต้มกะทิส่วนมากจะเป็นต้มเปรตก็คนใต้เขาชอบกินกะทิไงเพราะที่บ้านไม่ชอบเน้นกะทิทายไม่ถูกสักข้อโอ้ยบ้านคุณตาคุณยายนี่มีเป็นเกือบ20 คนเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีไฟไม่มีตู้เย็นมันก็เลยต้องหาวิธีแบบหมักอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หาหมูมาแขวนตรงเตาฟืนอะไรเงี้ยล้างไม้ล้างมือเข้าครัวกันครับวันนี้พี่เด่นจะทำให้ดูถึง3เมนูครับแล้วผมจะส่งคุณพีทร่วมกับรายการนี้ไปนั่งคุยด้วยกินไปด้วยแนะนำเมนูไปด้วยพร้อมกันเลยแหนมกับหนังต่างกันยังไงครับแหนมมันจะออกเปรี้ยวไปทางแบบมันมีกลิ่นฉุนขึ้นจมูกแบบโดดไปเลยแต่หนังเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมของความหวานเค็มอะไรเงี้ยแบบกลมกล่อมมันไม่มีกลิ่นกระเทียมใช่
ไม่มีกลิ่นกระเทียมที่แบบพอไปหมักแล้วมันจะมีกลิ่นดองที่บางคนเขาไม่ชอบอะไรเงี้ย เย็นไหม ก็ไม่เย็นนะ ไม่ใช่กับข้าวเนี่ยเย็นไหม เมนูแรกที่จะทำในวันนี้ก็คือต้มเปรตครับต้มเปรตก็คือคล้ายๆ ต้มยำครับแต่ไม่ใช่ต้มยำคือทำคล้ายกัน หนังเนื้อ วันนี้เราใช้ในส่วนของเนื้อวัวครับเป็นหนังเนื้อวัวนะสำหรับเมนูนี้นะฮะแล้วนี่ที่เขาทุบอะไรเมื่อกี้นอกจากไอ้หอมแดงกับพริกแล้วสีส้มๆคือขมิ้นคนใต้ชอบใส่ขมิ้น เหมือนเป็นเพลงโบราณก็เคยร้องเพลงนี้นะหนังเนื้อเมื่อยามดอกไม้บาน อะไรวะ หนาว ครั้นเมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วครับส่งกลิ่นหอมของสมุนไพรเราก็จะใส่เนื้อวัวหนังลงไปเลยครับ มันก็จะมีความเหนียวตามสไตล์วัวบ้านๆที่เขาใช้นะครับ แต่ทีนี้พอเราต้มเป็นระยะเวลานานขึ้น บวกกับการหมักที่ผ่านมา เนื้อวัวมันก็จะนุ่มขึ้นตามธรรมชาติของมันครับ นี่ต้มจนเปื่อยแล้วนะ ใช่ ข้างในก็เป็นแดงๆแบบนี้ เอาละมับเขาให้ ก็จะมีกลิ่นเนื้อเข้ามา ใช่ แน่นอนครับต้องเป็นกลิ่นเนื้อวัวแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เนื้อแกะก็ต้องเป็นกลิ่นเนื้อวัว ต้มเป็ดเนี่ยมันมาจากแบบเหมือนต้มยำอารมณ์เดียวกันต้มยำน้ำใสแต่คนใต้อะเขาติดขมิ้น อ่า มันเลยต้องใส่ขมิ้น ลูกผสมระหว่างต้มขมิ้นกับต้มย แต่เราไม่ใส่มะนาว ำไม่ใส่ เพราะมันได้ความเปรี้ยวของนางแล้ว เปรี้ยวเค็มมาจากหนัง เราแค่เติมพริก เติมใบมะกรูด เติมข่าตะไคร้ อืม ลดกลิ่นหนัง อืม ถ้าใส่กะทิก็คือต้มยำน้ำข้น อ่า มันก็เลยอะแดปมาหมายถึงว่าเอา3ชั้น เอาเนื้อแดงมาทำก็ได้ แต่ลองเถอะหัวหมูนี่แหละ ใช่เดี๋ยววัวหมูเนี่ย แต่ลองเถอะ ต้มรับ แล้วก็มันไม่แตกมันแข็งเป็นก้อนเลย อืม มันจะไม่เลี่ยน ใช่ เท่ามันปกติที่เรากินแล้วมันโบรแตกแล้วมันก็เลี่ยนปากอะ อืม อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเจล เจล แข็ง ใช่ มันเจลาตินแบบกินแล้วลื่นไปเลย ๆอืม เมนูแรกครับหนังเนื้อต้มเปรตเสร็จสับพร้อมให้เราจับซดครับเสน่ห์ของมันก็คือการที่ไม่ต้องใส่มะนาว แต่อาศัยความเปรี้ยวจากกรดแลคติกแอซิดอย่างที่บอกไป และกลิ่นเปรี้ยวแบบหนังๆก็สร้างความแตกต่างในเชิงบวกไปเช่นกันครับ ต้มกันไปแล้วเรามาต่อด้วยเมนูทอดๆครับมีสมุนไพรด้วย ไอ้นี่ต้องกินเล่นก่อน กินเล่น อืม หยวกอะอร่อยนะ หยวกนี่ตรงนี้มีหยวก เมนูทอดครับทอดก็คือใส่แป้งทอดปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ทอดแบบน้ำมันท่วม เสน่ห์ก็คือเฮ้ยหยวกกล้วยเอาไปทอดก็เวิร์กได้2 รสสัมผัสทั้งหนังทั้งหยวก ตามมาด้วยเครื่องสมุนไพรครับมันจะหอมตอนนี้ อันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทีมงานเห็นแล้ว เอาไปทำตามที่บ้าน แทบจะทันทีหลังกลับมาที่บ้านครับนี่ทอดเสร็จแล้วครับ โยนครับอันนี้รู้เลย ตากล้องคนบอกให้โยนปกติเขาก็ไม่ได้ทำสูงแบบนี้ แต่ก็สวยดีฮะถ่ายมาให้ดูกัน พร้อมรับประทาน มีความใกล้เคียงกับแหนมทอด อืม แต่ว่าไม่มีกลิ่น ใช่ เปรี้ยวกว่ากรุบกว่าเพราะว่าแหนมปกติใช้หมูสับ ใช่ มันมีหนังกรุบเพราะอย่างแหนมหมูอะมันก็จะเป็นกระดูกอ่อนใช่ไหม อืม มันก็จะมีความแข็งเลยมันจะมีความแบบนิ่มๆมัน อืม ๆผมรู้แล้วว่าถ่ายหยวกเพราะอะไรอร่อย นะ หยวกมันอร่อย แล้วก็แบบพอกินแล้วมันจะมีความฉ่ำในหยวกนิดนึง ประเด็นคือมันดันเก็บน้ำของหนังเข้าไปด้วย ใช่ แล้วพอทอดมันมีรสชาติออกมาเลย สารภาพเลยว่า ตอนนี้ที่ห้องทำงานของผมด้านหลังมีหนางเนี่ยไม่ใช่แหนมมีหนางดองอยู่ เพราะอินสปายจากพี่เด่นเลย อยากกินอีกต้องทำกินเองด้วย เมนูต่อมาครับ มีสตอ อันนี้ผัดเผ็ดสตอ ผัดเผ็ดสัตว์ มันเป็นของคู่กันของคนใต้เนี้ย อืม สตอ มีการจงใจเอาหนางไปล้างน้ำหลาย ๆ น้ำก่อนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้เมนูผัดเผ็ดนั้นมันมีรสชาติเปรี้ยวมากจนเกินไป อยากให้เปรี้ยวพอเป็นเสน่ห์ก็เลยเอาไปล้างน้ำออกก่อน เหมือนอารมณ์ตอนที่เราทำพวกต้มผักกาดดอง แล้วไม่อยากให้มันเปรี้ยวเกินเราก็เอาผักกาดดองไปล้างน้ำก่อนเช่นกัน ตอนนี้เอาพริกแกงมาขึ้นครับแล้วก็ใส่กะปิจากนั้นก็ใส่ตัวหนางนี่สังเกตมีหยวกกล้วยด้วยนะครับ ทั้ง 3 เมนูที่เกิดขึ้นก็เป็นเมนูปกตินี่นา ใช่ครับ เราก็คิดว่าหนังคือโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่เราใช้แทนเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัว ที่เราทำกับข้าวอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็ได้ครับ แต่มันจะมีเสน่ห์ตรงด้านของความอูมามิ
ขึ้นมาแล้วก็เปรี้ยวแบบหนานั่นเอง นี่คือลูกอะไรนะครับ ลูกชิง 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 ผมจะแกล้มกับลูกชิง กระทบชิง อ่ะจู่ๆก็มาลูกชิงเฉยลูกชิงหรือลูกชิง หรือมะเดื่อชิงครับเป็นเหมือนกับมะเดื่อลูกเล็กๆอ่ะมีความฝาด งับเข้าไป เป็นไงอารมณ์เหมือนผัดเผ็ดธรรมดา แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบเปรี้ยวเค็มหวานแบบ แล้วก็รสขมนิดๆจากสตอครับนี่ มันมีความหวานของกะทินิด เพราะปกติเราจะกินแบบหมูป่าหมูสามชั้น ๆ ใช่ มันก็จะเป็นแค่เนื้อสัตว์ อ่า ที่ถูกเคลือบด้วยพริกแกง ใช่ แต่อันเนี้ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยรสหนามก็พุ่งขึ้นมาด้วย อืม สวนขึ้นมาผมว่าก็ เป็นเมนู มีความเปรี้ยวขึ้นมาอีกอ่ะ อ่า แล้วมันก็ไม่ได้เปรี้ยวเหมือนเวลาเราบีบมะนาวตัดเข้าไป ใช่ใช่ เป็นเปรี้ยวหมัก ไม่เปรี้ยวหมัก ผมรู้แล้วว่าทำไมคนแบบภาคใต้ต้องกินผักกับผักเพราะว่ารส ใช่ ชาติอาหาร รสจัด เข้ม จัด แล้วพอไปตัดกับผักอ่ะมันก็ มันจะเข้ากันพอดีเป๊ะ ความสดชื่นมันเข้ามาสวน ใช่ ได้ สังเกตไหมเวลาที่เราแบบว่าดูสารคดีอาหารเมืองนอก อย่างเช่นสมมติหมักดองญี่ปุ่นเขาทำโคจิอะไรแบบเนี้ยโหภูมิปัญญาชาวบ้านเราเรียกเขาว่าเซนเซมัตสึโมโตะแต่พอเป็นคนไทยเราเรียกเขาว่าน้าซึ่งไม่ผิดครับน้าก็มีศักดิ์ศรีไม่ได้ต่างอะไร แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เด่นเนี่ยทำอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยให้ความรู้พวกเราอ่ะก็นับเป็นเซนเซของผมคนหนึ่งเหมือนกันคือเซนเซคือเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และก็ส่งต่อให้คนอื่นได้แบบนี้ครับซึ่งทั่วประเทศเนี่ยทั่วดินแดนของเรายังมียอดเซียน นักหมักดองอาหารดีๆ แบบนี้ ซ่อนจริงๆก็ไม่ได้ซ่อนอยู่อีกมากมายครับฝากติดตามการเดินทางไปค้นพบเรื่องหมักดองกับพวกเราได้ในแดนกินดอง เป็นไงครับ ชื่อเท่ไหมครับรายการฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับคืออย่างนี้ ชื่อคำว่าแดนกินดองเนี่ยมาจากไหน จากล่างสุดของประเทศไทยครับไหลไปยังชายแดนตอนบนเนี่ยทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศเราอ่ะเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่มีส่วนในการพัฒนารสชาติวัตถุดิบท้องถิ่นในปริมาณนับไม่ถ้วนครับหลากหลายสายพันธุ์ท้องถิ่นเลยถูกหล่อหลอมให้มีเอกลักษณ์ของตัวมันเอง ผ่านลมฟ้าอากาศในแบบไทยๆที่มีตั้งแต่ร้อนชื้นฝนพรำไปยันหนาวเย็นล้วนเป็นใจให้เกิดวัตถุดิบหมักดองครับที่สอดคล้องไปกับวัฒนธรรมท้องถิ่นในแต่ละที่ยกตัวอย่างเช่น ไปภาคเหนือก็จะเจอถั่วเน่าเงี้ยวัฒนธรรมร่วมไทยใหญ่ เจอหมูน้ำค้างที่เป็นวัฒนธรรมร่วมกับจีนตอนใต้ภาคอีสานเรามีปลาร้าเรามีหม่ำสุดยอดเนื้อลีนเปรี้ยวกลมกล่อมเคยไปสงขลาครับแล้วไปเจอกับปลาแป้งแดงไหมครับที่เป็นสีชมพูสวยๆเนี่ยใส่อังคักนี่ยังไม่ได้พูดถึงวัตถุดิบอื่นๆ ที่เราถนอมอาหาร โดยไม่ได้พึ่งพาแบคทีเรียก็มีอย่างปลาลมควันเนี่ยมีแทบทุกภาคเลยโดยเฉพาะภาคกลางครับของดีทั้งนั้นทำให้ผมเนี่ยและก็ทีมงานรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องหมักดองถนอมอาหารในไทยเนี่ยมันช่างน่าพูดถึงซะเหลือเกินครับคือพูดเอาให้ถึงความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์พื้นฐานกันไปเลยด้วยว่าเฮ้ยเบื้องหลังเบื้องลึกในกระบวนการหมักดองเนี่ยมันสามารถทำให้สะอาดปลอดภัย สร้างรสอูมามิมาหล่อหลอมวัฒนธรรมการกินบ้านเราได้ขนาดไหน ผ่านเรื่องราวของผู้คนครับที่ส่งต่อวิธีการหมักดองเหล่านี้ กันมาแบบรุ่นสู่รุ่นไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกว่าการหมักดองควรได้รับการสนใจมากกว่านี้ครับมันเลยกลายเป็นรายการแดนกินดองนี้ขึ้นมาครับแดนดินของเราเนี่ยช่างชอบกินของดองซะเหลือเกินซึ่งเมื่อเรายิ่งศึกษาครับเราก็ยิ่งเห็นคุณค่าของมันมากขึ้นทุกทีก็เลยเกิดเป็นรายการนี้ขึ้นมาต้องฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามรายการแดนกินดองด้วยครับยังมีเรื่องราวของดองอีกมากมายหลายจังหวัดนะครับที่น่าสนใจและมีเบื้องหลังวิทยาศาสตร์การหมักดองที่สนุกสนานไม่แพ้ตอนหนังเลยฝากติดตามอีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ